Open House 2024 Explore Discover Shape the Future ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดบ้านครั้งแรกนะคะของ WHA เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของทั้ง 4 ธุรกิจหลักนะคะนั่นก็คือธุรกิจโลจิสติกส์นิคมอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคและพลังงานรวมไปถึง Digital Solution ด้วยนะคะ